ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ เราเพิ่งมาถึงก็จะเห็นบรรยากาศแบบว่าคนกำลังเช็คเอาท์คนกำลังเช็คเอาท์ครับอันนี้เรามาพักกันวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับไปดูบรรยากาศตอนเช็คเอาท์กันนะครับช่วงเที่ยงครับคึกคักเหลือเกินเหมือนไม่ได้มาเที่ยวโรงแรมครับเหมือนมาห้างคนเยอะเลยดูจุดเช็คอินนะเช็คอินไปดูแถวเช็คอินนะใครมาก็ต้องใจเย็นๆชิวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแขกเยอะมากเราไปดูตรงอื่นบ้างครับกระเป๋าอันนี้เป็นโซนรีเซพชั่นครับโซนว่าพร้อมสวยงามจะมีจุดแรกโทเค็นด้านนั้นท้ายจะเป็นโต๊ะเมมเบอร์สมัครเมมเบอร์ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแผนผังเรียกว่าแบบจำลองบริเวณสวนน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูกันถ้าจองตอนนี้ครับก็จะมีโทเค็นคอยเอาให้มาแลกเป็นของรางวัลหรือว่าเป็นแลกอาหารเอาโทเค็นมาแลกจองมา1 คืนจะได้มา5 โทเค็นจะแลกเป็นของพวกนี้ได้เราจะเอามาเล่นกอล์ฟเล่นมินิกอล์ฟหยอดตู้ที่หรือว่านี่ออนเซ็น8 โทเค็นแลกอาหารขนมอย่างละ1 โทเค็นเป็นโปรโมชั่นของทางโรงแรมนะครับเพื่อเอเชียนดังไปดูทางโน้นจะมีเป็นคอฟฟี่ช็อปอ๋อเป็นที่แลกน้ำจุดแลกน้ำจุดอ๋อใช้โทเค็นแลกน้ำใช่ไหมโอเคไปดูมีโทเค็นเมนูเปิดโทเค็นเมนูหน่อยชาสมุนไพรช็อกโกแลตชาไทยอเมริกาโน่คาปูชิโน่ตรงนี้อันนี้ก็เป็น8 โทเค็นได้ชุดนี้น้ำชาเป็นเหมือนคาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่ขนมดีนะค็อกเทลต่างๆเดี๋ยวพาไปเดินไปดูขนมดีกว่าขนมเป็นเซตเพราะด้านนอกจะเป็นทรงมินิกอล์ฟได้ไปทางนู้นดูทรงมินิกอล์ฟเป็นมินิกอล์ฟนะครับ
มินิกอล์ฟ9 หลุมนะครับไปดูจุดอื่นกันต่อเราไปโซนด้านหลังนะครับ เป็นโซนสวนน้ำคนเยอะนิดหนึ่ง คึกคักมีเมมเบอร์เฟซเมมเบอร์1,000เข้าไปดูด้านในนี่เป็นลิฟต์ขึ้นโรงแรมนะนี่ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ชื่อโซนอะไรนะเป็นแบบอินเตอร์แอคทีฟเลยเดี๋ยวคาแรคเตอร์ให้หน่อยแล้วเหมือนหน้าเหมือนหน้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะเอามีกล้วยเอาเขาแดงได้ก็อัพโหลดเรียบร้อยมาแล้วนี่มาแล้วว้าวตลกอ่ะโอ้ยไปแล้วไปทำงานแล้วเข้าสเปซเน็ตเดสตาร์นะแค่นี้แหละไปแล้วว้าวเห็นไหมกอดอกมีบ้างนี่ไงกอดอกนี่คือวิธีการสร้างกาแล็กซี่ครับจำได้อยู่ท่าเดียวไหมท่ายกมือ2 ข้างปึ๊บสวนน้ำนะครับกว้างขวางมากเป็นสแนปเลยมาดูตกถ้ำน้ำบนเนี่ยมันเป็นนี่นะอวตารสไลเดอร์นะมาดูสไลเดอร์กันได้ลองเล่นได้มีบ่อน้ำวน
เลอร์เหล็กเล่นอันนี้เป็นแทมโบลีนเอ้ยมากระโดดหน่อยเร็วกระโดดเร็วกระโดดเร็วเร็วโชว์หน่อยไม่จำกัดกดโละลงไปนี่โซนเด็กเล่นนะตรงนี้เป็นมุมกว้างโรงแรมไหนนี่ต่อไปดูโซนคลื่นนะครับที่มีคลื่นนี่น่าสนุกดี